บอกเลยครับว่าหมายที่มีสิ่งกีดขวางข้างบนอะไรเยอะแยะเนี่ยข้างๆเนี่ยเราไม่สามารถตีเบ็ดได้เนี่ยด้านข้างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบตีด้านข้างได้เงี้ยเราไม่สามารถที่จะตีได้หรือว่าไม่สามารถที่จะตีอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการพิชชิ่งครับดูเหยื่ออยู่ตรงนี้คันอยู่ตรงนี้